ลับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ideal Group Channel ครับหัวข้อในวันนี้นะครับกับผมนัดก็จะมานำเสนอเรื่องของโรงไฟฟ้าพลังงานขยะนะครับซึ่งก็จะมีทั้งข้อดีนะครับและข้อเสียครับผมที่เป็นผลกระทบต่อประชาชนโดยรอบนะครับซึ่งเกือบจะทุกที่นะครับเกิดปัญหาดังกล่าวขึ้นมานะครับอย่างไรก็ตามครับก่อนจะไปรับชมนะครับอย่าลืมท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับให้กับ Channel Ideal Group ของเรานะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันครับก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องย้อนกลับไปดูนะครับที่มาของปริมาณขยะที่เพิ่มขึ้นในแต่ละปีนะครับไม่นับช่วงโควิด -19 ที่ผ่านมานะครับที่จำนวนขยะพลาสติกเพิ่มขึ้นอย่างน่าตกใจครับโดยปริมาณขยะปีพุทธศักราช 2564 นะครับจากระบบสารสนเทศด้านการจัดการขยะมูลฝอยนะครับชุมชนระบุว่ามีปริมาณขยะนะครับอยู่ที่ 24.98 ล้านตันนะครับในปี 2564 นะครับแบ่งเป็นขยะมูลฝอยที่ถูกนำกลับมาใช้ประโยชน์นะครับ 7.89 ล้านตันครับปริมาณขยะมูลฝอยที่ถูกกำจัดอย่างถูกต้องอยู่ที่ 9.28 ล้านตันและปริมาณขยะมูลฝอยที่กำจัดอย่างไม่ถูกต้องนะครับอยู่ที่ 7.81 ล้านตันและขยะมูลฝอยตกค้างอยู่ที่ 7.5 ล้านตันครับสถานที่กำจัดขยะมูลฝอยที่ถูกต้องนะครับก็จะมี 116 แห่งนะครับได้แก่หมักทำปุ๋ย 5 แห่งครับ MBT นะครับหรือ Mechanical Biological Treatment ระบบบำบัดขยะด้วยวิธีเชิงกลและชีวภาพครับอยู่ที่ 5 แห่ง RDF นะครับการใช้เป็นเชื้อเพลิงขยะนะครับอยู่ที่ 7 แห่งครับฝังกลบถูกหลักวิชาการนะครับอยู่ที่ 1,707 แห่งครับเตาเผาผลิตพลังงาน WTE นะครับ 8 แห่งและเทกองควบคุมนะครับจำนวนน้อยกว่า 50 ตันต่อวันนะครับอยู่ที่ 177 แห่งครับส่วนสถานที่กำจัดขยะมูลฝอยที่ไม่ถูกต้องนะครับอยู่ที่ 2,021 แห่งนะครับก็จะมีเทกองควบคุมนะครับมากกว่า 50 ตันต่อวันเนี่ย 4 แห่งเตาเผาไม่มีระบบบำบัดมลพิษอากาศนะครับ 63 แห่งการเทกองนะครับ 70 แห่งเผากำจัดกลางแจ้ง 35 แห่งและสถานีขนถ่าย 31 แห่งครับเหล่านี้คือสถานที่กำจัดขยะมูลฝอยที่ไม่ถูกต้องครับอ้างอิงจากระบบสารสนเทศด้านการจัดการขยะมูลฝอยโรงงานไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนโดยใช้เชื้อเพลิงจากขยะนะครับคือสิ่งที่เราสนใจนะครับก็คือตัว RDF นี่แหละครับที่เป็นสิ่งที่ไม่สามารถนำมารีไซเคิลได้ซึ่งเป็นระบบการเผาไหม้นะครับโดยใช้ระบบ gasifier นะครับโดยนำ product gas ที่ได้มาเนี่ยครับนำไปสันดาปภายในเครื่องยนต์รอบต่ำนะครับเพื่อผลิตเป็นกระแสไฟฟ้าครับโดยจุดเด่นของโรงไฟฟ้าเชื้อเพลิงขยะ RDF นะครับคือเมื่อเผาไหม้แล้วจะไม่มีควันลอยสู่ชั้นบรรยากาศครับเนื่องจากควันที่เกิดจากการเผาไหม้จะไม่ปล่อยออกสู่ปล่องครับแต่จะนำมาทำความสะอาดแล้วแปลงสภาพให้เป็นแก๊สเพื่อนำไปใช้ประโยชน์เป็นเชื้อเพลิงในเครื่องปั่นไฟได้อย่างมีประสิทธิภาพครับอีกทั้งยังไม่มีน้ำเสียเพราะต้องนำน้ำกลับมาใช้ในระบบผลิตไฟฟ้าตลอดเวลารวมทั้งสามารถนำขี้เถ้าที่เหลือจากการเผาไหม้มาใช้เป็นปุ๋ยส่วนน้ำที่แยกจากขี้เถ้าสามารถนำมาใช้ในระบบหล่อเย็นได้อีกทางหนึ่งครับนอกจากนี้นะครับวิธีการจัดการขยะด้วยการเผาไหม้แบบธรรมดาก็ยังมีควันลอยขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศซึ่งส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมดังนั้นโครงการโรงไฟฟ้าเชื้อเพลิงขยะ RDF นะครับจึงสามารถตอบสนองให้ในเรื่องของการกำจัดขยะได้ในระดับสูงครับเพราะไม่มีควันนับเป็นทางเลือกหนึ่งของการกำจัดขยะรวมทั้งเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมครับผมสำหรับวิธีการทำงานคร่าวๆของโรงไฟฟ้าขยะมีวิธีการดังนี้ครับก็คือนำของเสียเข้าพื้นที่แบบปิดซึ่งก็จะมีการผสมขยะนะครับอย่างทั่วถึงเพื่อเตรียมการเผาไหม้ครับของเสียจะถูกนำเข้าสู่ห้องเผาบนตะแกรงเคลื่อนที่นะครับซึ่งตัวตะแกรงก็จะมีการพลิกกลับไปกลับมานะครับซ้ำๆเพื่อให้เกิดการเผาไหม้อย่างทั่วถึงครับฝุ่นละอองขนาดเล็กในอากาศนะครับหรือขี้เถ้านะครับจะถูกกำจัดในถุงกรองก๊าซเผาไหม้ที่เป็นกรดนะครับจะถูกทำให้เป็นกลางด้วยการฉีดปูนขาวหรือโซเดียมไฮดรอกไซด์ครับส่วนที่เหลือจากการเผาไหม้ที่ไม่ถูกเผาไหม้นะครับจะถูกส่งผ่านโดยแม่เหล็กและเครื่องแยกกระแสไฟไหลวนนะครับเพื่อกำจัดทั้งเหล็กนะครับและโลหะอื่นๆนะครับเช่นพวกทองแดงทองเหลืองนิกเกิลอลูมิเนียมสำหรับการรีไซเคิลเท่าที่เหลือนะครับสามารถใช้เป็นม้วนนะครับรวมสำหรับทำพื้นถนนหรือเขื่อนกั้นทางรถไฟได้ครับไอร้อนจะให้พลังงานแก่เครื่องกำเนิดกังหันไอน้ำหล่อเย็นจะวนกลับเป็นน้ำผ่านคอนเดนเซอร์นะครับหรือเปลี่ยนเป็นแหล่งความร้อนสำหรับอาคารหรืออุตสาหกรรมโรงงานอุตสาหกรรมและจะถูกทำให้ร้อนซ้ำในเครื่องทำความร้อนยิ่งยวดนะครับเพื่อทำให้วงจรไอน้ำเนี่ยสมบูรณ์ครับถ่านกำมันนะครับถ่านที่ผ่านกระบวนการบำบัดด้วยออกซิเจนและเพื่อเพิ่มความพรุนนะครับจะถูกฉีดเข้าไปในก๊าซร้อนเพื่อดูดซับและกำจัดโลหะหนักครับเช่นปลอดและแคดเมียมไนโตรเจนออกไซด์และก๊าซเผาไหม้ที่เพิ่มขึ้น
จะทำให้เป็นกลางโดยการฉีดแอมโมเนียหรือยูเรียครับไดออกซินและฟิวแลนต์จะถูกทำลายโดยการให้ไอเสียสัมผัสกับอุณหภูมิที่สูงมากๆครับข้อดีของการนำขยะมาผ่านกระบวนการเพื่อผลิตเป็นเชื้อเพลิงขยะนี้นะครับนอกจากจะทำให้มีองค์ประกอบทางเคมีและทางกายภาพที่ค่อนข้างสม่ำเสมอแล้วค่าความร้อนของเชื้อเพลิงยังมีค่าที่ค่อนข้างสูงเมื่อเปรียบเทียบกับขยะมูลฝอยที่เก็บรวบรวมมาในตอนแรกครับและเมื่อนำขยะมาแปลสภาพให้อยู่ในรูปของเชื้อเพลิงแข็งนะครับจะช่วยให้ง่ายต่อการจัดเก็บขนส่งและการจัดการต่างๆครับต่อไปจะเป็นข้อเสียนะครับของโรงไฟฟ้าขยะครับผมขออนุญาตอ้างอิงนะครับผลกระทบของโรงงานแปรรูปขยะมูลฝอยเป็นพลังงานไฟฟ้าสถานีกำจัดขยะเทศบาลนครขอนแก่นนะครับผลการวิจัยนะครับพบว่าผลกระทบที่ได้รับจากโรงงานแปรรูปขยะมูลฝอยเป็นพลังงานไฟฟ้าเทศบาลนครขอนแก่นนะครับมีผลกระทบในระดับปานกลางองค์ประกอบสำคัญของปัจจัยที่มีผลกระทบที่ประชาชนได้รับจากการสร้างโรงงานนี้ขึ้นมานะครับสรุปได้เป็น3ส่วนนะครับก็คือ 1. ผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ 2. ผลกระทบด้านเศรษฐกิจและ 3. ผลกระทบด้านความปลอดภัยและการดำรงชีวิตครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูทั้ง3ส่วนนี้ครับผมส่วนแรกครับผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมสังคมสุขภาพจะประกอบไปด้วย23ปัจจัยนะครับได้แก่ผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมนะครับเช่นการทำงานของเครื่องจักรเกิดการสั่นสะเทือนดินมีสารปนเปื้อนเกิดน้ำเสียจากการปล่อยของเสียมีฝุ่นละอองมีกลิ่นเหม็นเกิดเสียงดังจากโรงไฟฟ้ามลพิษทางอากาศมีการรั่วของสารเคมีและโรงไฟฟ้าทำให้จำนวนรถขนขยายเพิ่มขึ้นผลกระทบด้านสังคมนะครับก็จะประกอบไปด้วยเกิดความขัดแย้งในชุมชนแรงงานต่างถิ่นเข้ามาในพื้นที่เกิดความแออัดเพิ่มขึ้นนะครับและคนต่างถิ่นเนี่ยมาแย่งงานคนในชุมชนและส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในการประกอบอาชีพผลกระทบด้านสุขภาพนะครับจะประกอบไปด้วยเกิดโรคผิวหนังเกิดปัญหาด้านทางเดินหายใจเกิดโรคภูมิแพ้โรคเครียดเกิดโรคหวัดเกิดโรคหอบหืดโรคทางเดินอาหารสุขภาพผู้สูงอายุแย่ลงและค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลเพิ่มขึ้นครับส่วนที่2ครับผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจก็จะประกอบไปด้วยเศรษฐกิจชุมชนดีขึ้นมีการจ้างงานเพิ่มขึ้นครับมูลค่าที่ดินก็แพงขึ้นและได้ประชาชนเพิ่มขึ้นครับผมประชาชนมีค่าใช้จ่ายและหนี้สินเพิ่มขึ้นประชาชนมีการออมเพิ่มขึ้นและจำนวนทรัพย์สินประชาชนมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นครับส่วนที่3ครับผลกระทบด้านความปลอดภัยและการดำรงชีวิตประกอบไปด้วย4ปัจจัยได้แก่มีปัญหาด้านยาเสพติดมีปัญหาด้านการลักขโมยเพิ่มขึ้นถนนชำรุดเสียหายทำให้เกิดปัญหาในการดำรงชีวิตและความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินครับแล้วคำถามนะครับที่น่าสนใจคือในต่างประเทศที่มีการจัดตั้งโรงไฟฟ้าพลังงานขยะเขามีปัญหาแบบบ้านเราหรือเปล่านะครับในวันนี้ผมก็ขอหยิบยกโรงไฟฟ้าเผาขยะนะครับของประเทศญี่ปุ่นนะครับมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันว่าโรงงานเผาขยะของญี่ปุ่นนะครับที่มีการเผาไหม้ขยะตลอด 24 ชั่วโมงเนี่ยครับแต่กลับไม่มีกลิ่นเหม็นหรือมลภาวะใดๆออกมาจากโรงงานเลยครับแถมประชาชนสามารถอาศัยอยู่บริเวณรอบโรงงานเผาขยะได้อย่างปกติสุขด้วยครับทำไมพวกเขาถึงสามารถอยู่ร่วมกันณจุดๆนั้นได้เป็นเพราะอะไรครับผมซึ่งคำตอบนะครับก็คือในชีวิตประจำวันของคนญี่ปุ่นเนี่ยครับการทิ้งขยะให้ถูกประเภททุกครั้งนะครับถือเป็นเรื่องที่เป็นปกติมากๆครับโดยในแต่ละบ้านหรือสถานที่ต่างๆของคนญี่ปุ่นนะครับจะมีการจัดการแยกขยะแต่ละประเภทไว้เพราะในแต่ละวันจะมีรถมาเก็บขยะเนี่ยไม่ซ้ำประเภทกันครับทุกคนจะรู้ว่าจะต้องทิ้งขยะประเภทไหนในวันไหนครับหลังจากรถมารับขยะไปเรียบร้อยนะครับก็จะนำขยะที่เผาได้นะครับเช่นพวกเศษอาหารพลาสติกหรือกระดาษนะครับส่งต่อไปยังโรงงานเผาขยะที่มีมากกว่า 20 โรงงานใน 23 เขตของเมืองโตเกียวครับตลอดทั้งวันจะมีรถขยะเข้ามาที่โรงงานอย่างต่อเนื่องโดยจะต้องชั่งน้ำหนักทุกคันก่อนเข้าด้านในครับเพื่อนำขยะไปทิ้งในถังพักขยะขนาดใหญ่โดยจะมีมือจับซึ่งทำจากเหล็กนะครับคอยทำหน้าที่หยิบขยะและใส่ลงในเตาเผาอยู่เรื่อยๆครับเตาเผาที่ญี่ปุ่นก็จะทำงานตลอด 24 ชั่วโมงครับใช้ความร้อนประมาณ 850 ถึง 950 องศาเซลเซียสนะครับเพื่อให้เกิดการเผาไหม้ที่สมบูรณ์และป้องกันการเกิดก๊าซพิษที่เรียกว่าไดออกซินครับสิ่งที่ได้จากการเผาด้วยความร้อนสูงขนาดนี้คือขี้เถ้าครับที่จะถูกนำไปเผาอีกครั้งด้วยความร้อน 1,200 องศาจนได้เป็นสารชนิดหนึ่งที่เรียกว่าสแลกมีลักษณะคล้ายทรายมีรูปร่างคล้ายหนามครับซึ่งในแต่ละวันก็จะได้ขี้เถ้าประมาณ 50 ตันขี้เถ้านี้นำผสมกับคอนกรีตนะครับนำไปผลิตเป็นถนนได้ครับหรือก่อสร้างอาคารได้อีกมากมายครับนอกจากนี้ครับโรงงานเผาขยะนะครับยังมีเครื่องผลิตไฟฟ้าจากการเผาขยะได้นะครับสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยไอน้ำนะครับที่เกิดจากความร้อนของเตาเผาเนี่ยปัจจุบันผลิตได้มากถึง 12,000 กิโลวัตต์นะครับโดยจะนำมาใช้ในโรงเผาขยะเนี่ย
ประมาณ 5,000 กิโลวัตต์ที่เหลือก็จะขายให้กับโรงไฟฟ้าของโตเกียวครับซึ่งยอดขายนะครับสามารถขายได้ถึง200 ล้านเยนหรือประมาณ80 ล้านบาทต่อปีนะครับและถึงแม้โรงงานเผาขยะนะครับจะเป็นแหล่งรวบรวมของขยะมากมายนะครับแต่ด้านนอกกลับไม่มีกลิ่นเหม็นหรือควันพิษเล็ดลอดออกมาเลยครับเพราะโรงงานที่นี่มีการจัดการอย่างดีนะครับตั้งแต่ควันพิษโดยที่ประตูของโรงงานเผาขยะจะมีม่านอากาศที่เป่าไม่ให้อากาศเสียด้านในออกมาด้านนอกได้ครับจากนั้นใช้น้ำที่เป็นด่างนะครับฉีดควันที่เป็นกรดเพื่อให้ควันสะอาดก่อนถึงจะค่อยปล่อยควันออกมาผ่านตัวกรองที่เป็นปล่องควันอีกชั้นหนึ่งครับส่วนน้ำเสียที่เกิดจากกระบวนการนะครับก็จะนำมากักเก็บและบำบัดก่อนเช่นกันครับผลที่ได้จากการจัดการที่ดีเหล่านี้นะครับแสดงให้เห็นถึงความรับผิดชอบต่อสังคมนะครับและยังทำให้โรงงานเผาขยะที่นี่มีมาตรฐานสูงกว่าเกณฑ์ที่รัฐบาลกำหนดไว้ครับผมที่สำคัญอีกประการหนึ่งคือทางรัฐบาลญี่ปุ่นนะครับคำนึงถึงทัศนียภาพโดยรอบของโรงงานเผาขยะด้วยครับและที่สำคัญไปมากกว่านั้นครับที่ประเทศญี่ปุ่นก็ยังมีการจัดทัศนศึกษานะครับสำหรับเด็กในชั้นประถมนะครับที่จะต้องเข้ามาดูโรงเผาขยะเพื่อให้รู้ว่าการแยกขยะตั้งแต่ต้นทางหรือที่บ้านเนี่ยครับก่อให้เกิดประโยชน์มากมายขนาดไหนครับโดยสถานที่เหล่านี้ล้วนแล้วแต่ใช้ไฟฟ้าจากโรงเผาขยะทั้งสิ้นครับผมดังนั้นประชาชนที่อยู่โดยบริเวณรอบๆนะครับจึงอยู่ร่วมกับโรงไฟฟ้าเผาขยะได้ครับได้อย่างปลอดภัยและมีความสุขครับครับผมก็จบไปแล้วนะครับกับโรงไฟฟ้าขยะของประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่งถ้าหากเราสามารถมองภาพรวมได้ง่ายๆนะครับก็จะเห็นเป็น2ข้อหลักๆนะครับก็คือ1เลยคือเรื่องของระบบการจัดการที่ดีนะครับ2ก็คือตัวเราในฐานะผู้บริโภคนะครับที่จะทำหน้าที่แยกขยะตั้งแต่ต้นทางนะครับเพื่อให้ขยะทั้งหมดนั้นกลับไปสู่กระบวนการรีไซเคิลและการจัดการอย่างถูกวิธีได้นั่นเองนะครับผมยังไงกับผมนัดวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับและพบกันใหม่ในคลิปถัดๆไปนะครับสวัสดีครับ